นุกคิดวิทยาศาสตร์เข้าสู่ช่วงแรกของรายการนะครับนั่นก็คือช่วงสนุกคิดวิทยาศาสตร์นี่นะครับสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆ2คนได้ทราบกันไปแล้วนะครับว่าจุดเริ่มต้นของจักรวาลนะเรากำลังอยู่ในซีรีส์ของกำเนิดจักรวาลใช่ไหมครับจุดเริ่มต้นของจักรวาลคืออะไรนะ Big Bang ครับ Big Bang นี่นะฮะ Big Bang เกิดขึ้นเมื่อไหร่ Big Bang คืออะไรลักษณะมันเป็นแบบไหนเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันดีไหมครับอันดับแรกทดสอบความรู้ของเด็ก2คนนี้ก่อนนะครับว่า Big Bang เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับกี่ปีมาแล้วผมว่าน่าจะก่อนไดโนเสาร์เกิดโอ้โห ไดโนเสาร์ต้องเกิดบนโลกเนี่ยมีมาหลัง Big Bang มากเราเกิดหลังจาก Big Bang มากเลยต้องเป็นเวลานานกว่านั้นมากๆครับผมว่าน่าจะเป็น10,000 ล้านปีเลยครับ10,000 ล้านปีโอ้โหใกล้เคียงนะใกล้เคียงใกล้เคียงไหมผมคิดว่าน่าจะใช่ใกล้เคียงนะนะฮะน้องแพทพูดได้ใกล้เคียงมากนะครับบิ๊กแบงเนี่ยเริ่มต้นเมื่อ 13,800 ล้านปีนานไหมครับ 13,800 ล้านปีนานมากๆครับครับ 13,800 ล้านปีที่แล้วพีทอยู่ไหนตอนนั้นผมยังไม่มีอยู่จริงเลย ยังไม่มีอยู่จริงพูดถูกคุณพูดถูกก็คือตอนที่มีบิ๊กแบงเนี่ยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยใช่ไหมใช่ก่อนบิ๊กแบงคือมืดมิดสนิทนานใช่ไหมฮะใช่พีทสงสัยไหมว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์เขาถึงรู้ได้ยังไงว่าบิ๊กแบงเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อ 13,800 ล้านปีมาแล้วโอ้เขาใช้กล้องโทรทัศน์ส่องไปแล้วเขาก็แล้วเห็นบิ๊กแบงเหรอแล้วเขาก็คำนวณสักนิดนึงแล้วเขาก็รู้เลยนะฮะหลักการของแสงที่พ่อได้อธิบายไปเมื่อก่อนหน้านี้ก็คือเวลาเราส่องแสงของดวงดาวเนี่ยนะฮะมันก็จะมีปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่าปรากฏการณ์ red shift ก็คือแสงเนี่ยยิ่งเดินทางนานสเปกตรัมของแสงมันก็จะค่อยๆยืดห่างออกจากกันไปเรื่อยๆสเปกตรัมคืออะไรสเปกตรัมคือช่วงความถี่ของแสงแล้วยิ่งมันเดินทางไกลยิ่งเดินทางนานมันก็จะยิ่งยืดความถี่ของมันออกไปมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งมันจะค่อนข้างไปทางสีแดงเขาก็เลยเรียกว่าปรากฏการณ์ red shift นักวิทยาศาสตร์เขาใช้การคำนวณช่วงระยะห่างที่มันเปลี่ยนแปลงของคลื่นความถี่นี่แหละคำนวณย้อนกลับไปได้ว่าแสงที่เราเห็นครั้งแรกเนี่ยนะอันนั้นน่ะคือช่วงเวลาที่เกิดขึ้นเมื่อไหร่ใช่ไหมครับใช่แต่เราไม่เห็นแสงบิ๊กแบงนะแล้วเราจะรู้ได้ไงเพราะว่าบิ๊กแบงเนี่ยมันเกิดขึ้นแวบเดียวแล้วมันจบเลยแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นอีกนานเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจึงไม่เห็นหลักฐานที่เป็นแสงบิ๊กแบงแต่เรามีหลักฐานอย่างอื่นที่บ่งบอกว่าเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นจากบิ๊กแบงคืออะไรก่อนอื่นต้องรู้อันนี้ก่อนที่จะรู้ว่าหลักฐานนั้นคืออะไรก่อนอื่นต้องรู้ว่าลักษณะของบิ๊กแบงคืออะไรลองเดาดูไหมลักษณะของบิ๊กแบงคืออะไรถ้าเกิดมันระเบิดออกได้งั้นแสดงว่ามันก็อาจจะเป็นรูปทรงเหมือนระเบิดหรือไม่ก็แบบระเบิดที่ถูกอัดเป็นก้อนกลมๆเล็กๆน้องแพทใช้คำว่าระเบิดจริงๆแล้วลักษณะหลายคนเข้าใจแบบนั้นนะว่าบิ๊กแบงคือการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ระเบิดฟุบออกมาแล้วกลายเป็นดวงดาวอะไรออกมาเต็มไปหมดเลยจริงๆใช้คำว่าระเบิดไม่ได้ต้องใช้คำว่าขยายตัวอย่างรวดเร็วขยายตัวอย่างมันเร็วมากเลยใช่ไหมครับมันเร็วกว่าระเบิดเยอะจุดเริ่มต้นของบิ๊กแบงเนี่ยคือจุดเล็กๆที่เล็กกว่าอะตอมอีกนะคือมีพลังงานอยู่ชุดหนึ่งที่มีการควบแน่นของพลังงานสูงมากๆแล้วพลังงานนั้นเนี่ยก็ถูกบีบอัดจนกระทั่งเล็กมากๆแล้วในที่สุดเนี่ยพลังงานก็มากกว่าแรงบีบอัดพอมากกว่าแรงบีบอัดก็เกิดการขยายตัวย้อนกลับขึ้นมาจากอะตอมเล็กๆขยายจนกระทั่งเป็นจักรวาลของเราทั้งหมดนี้ใช้เวลาเพียงแค่10 ยกกำลังติดลบ23 วินาทีผมนึกไม่ออกเลย นึกไม่ออกเลยนะเขาเลยไม่เรียกว่าระเบิดเขาเรียกบิ๊กแบงว่าการขยายตัวอย่างรวดเร็วนะบิ๊กแบงก็คือแบบขยายตัวเร็วมากขยายตัวอย่างรวดเร็วบิ๊กแบงใช่
แล้วการขยายตัวเนี่ยทุกวันนี้นะผ่านมา 13,800 ล้านปีแล้ว ยังมีการขยายตัวอยู่เรื่อยๆอยู่เลยหลักฐานหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์เจอก็คือนอกจากเราจะสร้างกล้องโทรทัศน์ส่องดูดาวแล้วเนี่ยเรายังสร้างกล้องเพื่อที่จะตรวจสอบรังสีต่างๆด้วย โอ้ เราค้นพบว่าจักรวาลทั้งหมดเนี่ยมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ในจักรวาลเนี่ยอยู่ที่-270 องศา ลบลบเหรอ ร้อนหรือเย็น เย็นมากเลยอ่ะ เย็นมากๆใช่ไหมแล้วอุณหภูมิขนาดนี้เนี่ยมันแผ่ขยายไปทั่วทั้งจักรวาล ซึ่งถ้าเราจับอุณหภูมินี้เป็นคลื่นแสงขึ้นมา เขาจะค้นพบว่ามันคือ Cosmic Microwave Background เป็นคลื่นไมโครเวฟที่มีแผ่ขยายออกมา แล้วนักวิทยาศาสตร์เขารับรู้ได้ว่าอันเนี้ยมันคือร่องรอยของ Big Bang เพราะว่ามันมีอยู่ทั่วทุกอนูในอวกาศเต็มไปหมดเลย พี่ขอถามหน่อยได้ไหม ครับผมได้ครับ Cosmic Microwave Background นี่ ครับ มีสีไหม ไม่มีสีเรามองไม่เห็น ถ้าเรามองไปในอวกาศเราก็จะมองเป็นมืดมิด แต่ถ้าเราใช้กล้องที่ตรวจจับรังสีได้ เราจะเห็น Cosmic Microwave Background เนี่ยเป็นสีเขียว เขียว มันจะเป็นร่องรอยเป็นม่านเขียวๆแล้วกระจายอยู่ทั่วทุกที่เลยรอบๆโลกเราเนี่ยออกไปนอกโลกเราเนี่ยมีรังสีเขียวๆเนี่ยแผ่เต็มพื้นที่ เป็นแผ่นเขียวๆ มันกระจายตัวไปทั่วเลย อืม แล้วทำไมเขาถึงเรียกว่า Big Bang รู้ไหม เพราะว่ามันเป็นการขยายตัว ไม่ใครเป็นคนตั้งชื่อว่า Big Bang นักวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ไม่ได้เป็นคนตั้งชื่อ Big Bang เอ๊ะ คนที่ตั้งชื่อ Big Bang คือนักข่าว อ๋อ คือพอเรามีทฤษฎี Big Bang ขึ้นมาใช่ไหมฮะนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานด้านนี้เขาก็ลุกขึ้นมาอธิบายแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน มีนักข่าวคนหนึ่งยกมือขึ้นแล้วก็บอกว่าอ๋อมันขยายตัวอย่างรวดเร็วเหมือนกับ Big Bang อย่างนั้นเหรอแล้วคนก็หัวเราะกันทั้งที่แถลงข่าวเลย Big Bang อ๋อ ผมจำได้แล้วคุณพ่อเคยบอกพี่ ใช่นะฮะเขาก็พูดเขา Big Bang นี่แหละแล้วเชื่อไหมทุกคนน่ะก็เลยใช้คำว่า Big Bang ไปเลย ก็คือนักข่าวคนเดียว เรียกว่ามันระเบิดว่า Big Bang แล้วอย่างนั้นเขาก็เรียกกันทั้งโลก เรียกกัน Big Bang เพราะมันเข้าใจง่าย หนังสือพิมพ์ก็ตีข่าวบทความก็เขียน ทุกคนก็พร้อมใจกันเรียก Big Bang แล้วก็เข้าใจว่ามันคือ Big Bang ไปเลย มันก็คือชื่อทางการของมัน ใช่ มาจากนักข่าว ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ ใช่ เป็นไงเจ๋งไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ความรู้เรื่องอะไรครับ Big Bang คือการขยายตัวนะ ไม่ใช่การระเบิด ครับ ถูกไหมครับ ครับ เรามีร่องรอย Big Bang ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยทำให้เรารู้ได้เรานักวิทยาศาสตร์ไม่ได้มโนขึ้นมาเอง ถามว่าคนที่ไม่เชื่อเรื่องนี้ถามว่ารู้ได้ยังไงมัน 13,800 ล้านปีที่แล้วอ่ะเรายังไม่ได้เกิดเลยแล้วรู้ได้ยังไงว่ามันเท่านั้นมันมีจริงมันมีหลักฐาน มันคือ Cosmic Microwave Background ถูกไหม ครับ แล้วมันก็ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้ถูกไหมฮะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ในตอนต่อไปเราจะมาเรียนรู้ว่าหลังจากเกิด Big Bang แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วดวงดาวทั้งหมดกาแล็กซี่มาตอนไหน เดี๋ยวเราจะได้รู้กันนี่วันนี้จบช่วงแรกของรายการนะครับสนุกคิดวิทยาศาสตร์ไว้แต่เพียงเท่านี้กำเนิดจักรวาลนะครับเป็นเรื่องราวที่ต้องเล่ากันยาวๆเลยวันนี้เราเข้าใจแล้วว่า Big Bang คืออะไร Big Bang เกิดขึ้นในรูปแบบไหน แล้วทำไมถึงเรียกว่า Big Bang แล้วมีอยู่จริงหรือไม่ เราจะพิสูจน์เรื่องนี้ต่อไปในตอนต่อๆไปในสัปดาห์หน้าติดตามชมกันด้วยนะครับ